เงินรางวัลก้อนนี้น่าจะใหญ่มากๆ1-1ครับไม่ได้ที่1ยังไงไหวเงินรางวัลอยู่ที่19 ล้านดอลลาร์นะครับที่1เป็น100 ล้านอ่ะและแล้วเราก็มาอยู่ในรายการสุดท้ายของไททันรอบนี้ครับเป็นเมนอีเวนต์ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคนสมัครไป109 คนแล้วต้องบอกว่าเงินรางวัลก้อนนี้น่าจะใหญ่มากๆ100 ล้านอัพอีกเหมือนเดิมครับแล้วค่าสมัครครั้งนี้ก็คือ100,000 ดอลลาร์เราไปลุยกันเลยดีกว่าพร้อมแล้วจริงๆแอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะเราได้ของขวัญด้วยอะไรไม่รู้I think it's everybody's class. เรามาเริ่มแฮนด์แรกของ EP 6 ด้วยแฮนด์นี้ครับผมอยู่ Middle Position นะครับ Chip Starting Stack 200,000 มีประมาณ100 Big Blind นะครับได้ 2,000 ก็ Open Race ด้วย A Jack of Suit นะครับต้องบอกว่า A ฝรั่งอ่ะส่วนมากเราเปิดอยู่แล้วนะครับเปิดคือ Open Race นะก็ Open เลยแล้วตัดมาที่ Big Blind ครับ Big Blind ก็ Defense นะครับเพราะว่าราคานี้ก็คือ Defense อยู่แล้วแหละ Big Blind ไพ่ Defense ค่อนข้างกว้างฟลอปเปิดมาเป็น A90 นะครับผมติด Top Pair แล้วก็มี Backdoor State Backdoor Flush ผมเบสนะครับครึ่งพอร์ตโดนคอนะครับมาดูกันต่อที่เทิร์นครับและเทิร์นเป็น9ครับบอร์ดนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเวทหรือว่ามันเปลี่ยนได้หลายหน้ามากๆเลยนะคือถ้าสมมติควีนตกหรือแจ็คตกหรือ8หรือ7หรืออะไรคิงตกอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นสเตทหมดเลยหรือแม้แต่ดอกจิกตกก็เป็นติดฝัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามันเป็นบอร์ดเวทอะยังไงถ้าสมมติไพ่เขาใหญ่มากเขาอาจจะซื้อได้นะครับแล้วเขาก็คิดนานในเทิร์นพอสมควรเหมือนกันนี่ครับดูจากการคิดแล้วเหมือนเขาพยายามอยากจะเบสผมนะครับแต่เขาเลือกที่จะเช็คนะนี่เลยครับผมเช็คดอกดูอีกทีหนึ่งว่าดอกเราอะบล็อกเขาหรือเปล่าครับถ้าสมมุติเขามีไพ่ดรอใหญ่มากๆอย่างแบบ7-8ดอกจิกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีควีนดอกจิก8ดอกจิกเดี๋ยวมีหลายไพ่ที่แบบจะต้องไปต่อกับไพ่นี้นะครับในบอร์ดนี้นะแล้วด้วยการที่เราเล่นกันดีฟมากๆนะครับตรงนี้ผมเลยยัดนะครับเกือบพอร์ตเพราะว่าเราอยากให้ไพ่ที่ลูน่าคอมาพอติดวิเวอร์แล้วถ้าสมมติมันให้เขาซื้อไม่คุ้มอ่ะนี่ครับพอเบสใหญ่เขาหมอบเลยนะครับแทนต่อมาเราถือ A King ที่ตำแหน่ง Small Blind นะครับ MP Open Race ครับ Hijack Mob Michael Soiza ครับเหลือชิปแค่ 21,000 นะครับคือต้องบอกว่า Soiza เหลือประมาณ10 Big Blind นี่ครับ Soiza All In มาครับตาผมที่ตำแหน่ง Small Blind แน่นอนว่า A King อ่ะคือขั้นต่ำคอมีคอมี All In มีหลายท่าเลยครับที่เราจะเล่นได้คือถ้าเรามีคู่8คู่9อะไรเงี้ยเราอาจจะคอคู่10คอแต่แบบคู่ A เราก็คอคู่ King เราก็คอนะครับเพื่ออยากให้คนที่หลังเราเกิดมีไพ่ดีๆแล้วเขาพุ่งใส่เรามาเราจะได้กินเต็มๆนี่ครับ A King ผมคิดว่าผมคอครับเผื่อบางคนเด้งขึ้นมาด้วยแบบ A Queen ซูอะไรเงี้ยเราก็จะได้กินเต็มนะครับโอเคนี่ครับอยู่ที่ตำแหน่งถัดมาที่ตำแหน่งที่เปิดคนแรกนะครับคอมาด้วยกันครับเป็น3 เวครับคือเขาไม่เด้งใหม่รอบนึงแปลว่าเรนไพ่เราสตรองกว่านะครับบอร์ดเป็น565ครับเรามี A King เสียดายที่เราไม่มีหัวใจนะครับคือผมไม่ได้เป็นคนไม่มีหัวใจนะแค่ไพ่ในมือไม่มีหัวใจโอเคต่อมาผมเช็คครับมีโชว์ดาวเป็น A King ครับแน่นอนครับเราเช็คคู่ A ด้วยนะครับบอร์ดแบบนี้ตรงนี้เราเลือกที่จะคอครับเพราะว่าเรามี 2 over นะหรือเผลอๆเขาอาจจะบลัฟอยู่ก็ได้นะครับจุดนี้
ทิร์นเป็น10นะครับตรงนี้ผมนั่งคิดนะครับว่า10ตกมา improve อะไรเขาหรือเปล่าคือเขาอาจจะมี A10 ซูทบางครั้งนะครับแต่ถ้าเป็น A10 ซูทนี่เขามีโอกาสเป็น A10 ซูทโพดำ A10 ซูทหัวใจแล้วหรือว่าเป็น A10 ซูทดอกจิกนะครับผมเช็คอีกทีครับหรือที่เขามีนะคู่10เขาน่าจะ all in ที่ pre flop จริงๆคู่10คอก็ไม่ผิดเช่นกันนะครับเขาเบสใส่ผมแบบเล็กๆอีกทีนะครับผมคิดอยู่ว่าจุดนี้ผมจะเล่นท่าไหนได้บ้างนะครับแต่แน่นอนว่าเรามีโชว์ดาว A king นะคือถ้าสมมติเขาคอมาด้วยแบบ A ซูท A4 อะไรอย่างเงี้ยที่เป็น A ซูทเราอาจจะยังนำอยู่นะครับเขาอาจจะมีแบบ A ซูทหัวใจนะครับเป็น A4 ซูทหัวใจหรือหลายไพ่นะครับที่เป็นคอเข้ามาจุดนี้แต่เราก็แพ้หลายไพ่เช่นกันเราแพ้พวกไพ่พ็อกเก็ตนะครับริเวอร์เบิลเป็น5นะครับทำให้ตรงนี้เป็นฟูลเฮาส์เป็นนัดนะครับผมเช็คแล้วก็มาดูกันครับเขาเช็คโชว์ครับเขาจะหมอบแล้วเขาคู่3นะครับพยายามจะบลัฟผมนะซอยซ่ามี A Jack นะครับคือพอเห็นโชว์ดาวแล้วเฮ้ยหรือว่าจริงๆรอ in pre-flop ดีกว่านี่ครับโลภไปหน่อยไม่น่าเชื่อ3รอบไม่มีอะไรเล่นไม่มีเล่นเลย92 13 Jack 3 8อะไรไม่รู้ได้ไปหมดโอเคแล้วก็เสียสแต็กไปหน่อยนึงครับตอนนี้เหลือ130,000จาก200,000ครับคือก็เรียกได้ว่ามีมากกว่า 50% นับจากเริ่มต้นและแฮนด์นี้ครับตัดผ้ามาที่ low jack นะครับ open raise cut off call ครับมาที่ button หรือปุ่มคนที่ได้เปรียบที่สุดในโต๊ะนี่ครับ call เฉยๆครับ A2 ซูทเราครับคือถ้าเรามี position แฮนด์นี้ผมอาจจะ 3 bet บางครั้งอาจจะแบบ call ได้เล่นได้หลายท่านะครับแต่เมื่อคนคอเยอะขนาดนี้แล้วอยากจะเข้าไปลุ้นติดฝัดนะครับแล้วก็กินเต็มมันคุ้มมากๆจริงๆก็เลือกแค่คอครับไม่มีโพซิชันด้วยครับคือ3 bet แล้วโดนคอคนหนึ่งเราเล่นค่อนข้างยากเพราะถ้าคนที่คอจากเลทโพซิชันอาจจะมีคู่7คู่6อะไรครับที่คอต่ออีกทีหนึ่งเราเลยเลือกแค่คอนะครับฟลอปเปิดมาเป็นหัวใจ2ตัวนะครับรอบนี้หัวใจออกมาเยอะมากครับเราจะติดนัดฟลัชและติดอย่างหนึ่งบอร์ดเบิ้ลนะครับตรงนี้ถ้าใครถือควีนแจ็คเป็นฟูลเฮาส์เลยนะครับนี่ครับโดนเบส 5,000 ใส่พอร์ต 33,000 นะครับถามว่าเรามีควีนอะไรบ้างที่คอจาก small blind เรียนเราอาจจะมีควีนแจ็คซูทแน่นอนเราอาจจะมีคิงควีน10ซูทควีน9ซูทเรามีหลายควีนซูทนะครับตอนนี้บัตทอนเลือกที่จะคอนะครับเหมือนกันผมเองมีค่อนข้างหลายออปชันมากๆเลยคือคอก็ได้เล่นแบบแพสซีฟหน่อยคอลุ้นติดแล้วก็กินหรือจะเล่น aggressive จะสามารถเด้งขึ้นไปเป็นแบบ 35,000 30,000 25,000 ได้หมดเลยครับคือแต่ถ้าเรามีควีนแจ็คจริงเราคงไม่เรสใหญ่มากถูกไหมเราอยากกินเต็มนี่ครับผมเลือกที่จะเรสเบาๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมถ้าสมมุติผมมีควีนแจ็คจริงผมคงไม่เลสใหญ่ถูกไหมก็เรสเบาๆก็พอที่จะเทคพอร์ตแล้วนะครับแฮนด์นี้ผมถือ A King นะครับที่ตำแหน่งคาร์ดอฟมีสแต็ก 177,000 นะครับสลัดสแต็ก 200,000 Open Race นะครับหรือเปิดเกย์เลย A King เราต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ A King คือไพ่นี้ในทัวร์นาเมนต์ถือว่าเป็นไพ่ที่ใหญ่มากๆแล้วถ้าสมมุติเราเจอ A Queen เรานำ 70% เลยหมายความว่า A King นี่คือไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วนะครับที่สำคัญคือไปบล็อกคู่ A ที่อยู่ในมือฝ่ายตรงข้ามไปบล็อกคู่ King ที่อยู่ในมือฝ่ายตรงข้ามอีกถือว่าเป็นไพ่ที่ในทัวร์นาเมนต์เราแทบจะไม่หมอบ A King ด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่ ICM Spot นะครับโอเคเจอนี่ครับโดน small blind ยัดเข้ามา1ก้อนนะครับฟิลไอวี่เลือกที่จะ all in สิ
มาถึงผมนะครับ A King คือต้องบอกว่า range small blind shuff กว้างนะครับเพราะว่ากว้างมากๆแต่ Ivy แทบจะไม่มี bluff เลยนะครับตรงนี้ขอให้ Ivy มี A Queen suited เราจะได้นำไกลๆนะครับเรามาดูกัน Ivy มีอะไร Ivy มี A King เหมือนกันนะครับแล้วก็เจอคู่10จาก small blind กลายเป็น A King บล็อกกันเองครับเสียดายมากตรงนี้เราจะติดแล้วแบ่งกันคนละครึ่งหรือเราจะโดนกินทั้งคู่ครับฟิว Ivy มาจับมือกันแบ่งกันคนละครึ่งไหมฟลอปเปิดมาเป็น2 3 6ไม่ใกล้เคียง5 4หรือเปล่า4เป็นแบ่งและแจ็คนะครับทำให้ผมและฟิล Ivy นะครับโดนไปคนละแสนนะครับเอฟคิงโดนครับรอไพ่มาทั้งวันต่อมาติดๆนะครับเราชิปจะหมดแล้วจากโดน A King ไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เสียบลายไปนิดหน่อยนะครับทำให้เราเหลือ 50,000 ตอนนี้เรามี10กว่าบิ๊กไลน์นะครับถือ A Queen of Suit โดน Open Race มาครับจุดนี้เรามี10กว่านะครับเล่นไม่ยากเลยเพื่อนๆน่าจะรู้นะครับให้เพื่อนๆทายเราจะทำอะไรต่อนี่ครับขอมองบลายนิดนึงครับเพื่อให้มั่นใจว่าเฮ้ยมันบลาย 3,000 โอเคเรามีไม่ถึง20บิ๊กไลน์นะครับตรงนี้เราก็ยัดครับเขาคิดค่อนข้างนานนะเหมือนแบบคอได้คอไม่ได้จุดนี้คือผมคิดแล้วผมนำชัวร์ถ้าคิดนานแบบนี้ผมนำชัวร์คือถ้าสมมติเป็นคู่5น่าจะ snap คอนะผมว่าคู่5อะไรเงี้ยหมายความว่าเขาอาจจะมีต่ำกว่าคู่5หรือ A ต่ำกว่าเราคือมันอย่างนี้แปลว่าเรานำชัวร์แล้วนำชัวร์การันตีนำคิดนานสมมุติเวลาเราไม่โดน snap คอเราจะสบายใจนะครับเพราะว่าการเรียกว่าการันตีนำนี่ครับชิลจัดหมุนเหรียญเล่นเลยนะครับแล้วก็โดนคอครับหมายความว่าผมนำแล้วเจอคอด้วย A8 ออฟนะครับหมายความว่าตรงนี้เรานำไกลเปิดใบแรกมา88 Drawing Dead ครับชีวิตเราไม่ง่ายเลยนะเพราะไพ่นำก็โดนแซงนะครับไพ่50-50ก็โดนกินจะได้ครับตรงนี้ก็ A Queen แพ้ A8 ครับเศร้าเรียบร้อยครับเมื่อกี้ A Queen แล้วรอไพ่มาตลอด3ชั่วโมงเต็มพอมีไพ่นั่นแหละโดนA Queen เจอ A8 บอก88เดทไปเลยครับเดี๋ยวเรามีบายอีกใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใบ2จะปูนหรือเปล่า1-1ครับไม่ได้ที่1ยังไงไหวไปนี่นะครับโป๊กเกอร์เราต้องซวยเป็นธรรมดาครับคือเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะซวยในโป๊กเกอร์นะครับไม่เป็นไรครับบายต่อมาเราถือ A6 suited นะครับเรามาดูตรงนี้ A6 suited เรานี่ครับ2แล้ว2อีกเผื่อไพ่จะเปลี่ยนเป็นคู่ A นะครับ โอเค A6 suited คอนะจริงตรงนี้เรา 3 bet ได้คอได้นะครับคือจริงๆ 3 bet อาจจะดีกว่าเพราะว่าเราเป็น A6 ที่มันไม่ติดสเตทนะครับแต่คอก็ได้เช่นกันเพราะว่าถ้าคอก็มันติเวครับเพราะว่าบิ๊กไลน์การันตีว่าเขาจะเข้ามาเหมือนกันฟลอปเป็น3 คิงครับบิ๊กไลน์เช็คครับก็เช็คต่อครับมาถึงผมนะครับคือตอนนี้แทบไม่ได้รู้แล้วเป็น A high แล้วก็คิกเกอร์ไม่ค่อยดีด้วยนะครับจุดนี้ถ้าสมมติไพ่ที่เราจะพอไปต่อได้เป็น A high backdoor ฝัดเราอาจจะเช็คนะครับแต่วันนี้มันไปต่อไม่ได้แล้วเลือกบลัฟให้มันจบดีกว่ามีคนคอเรายอมเลยคือบางครั้งที่เราถือคู่3คู่4คู่5คู่6หรือแบบคิงเดียวอะไรเราก็จะเบ็ดน้อยๆอย่างนี้นะครับเราก็ต้องบาลานซ์กับการเบ็ดน้อยด้วยการที่เราจะมีทั้งมีจริงเลยที่เบ็ดน้อยแล้วก็เป็นบลัฟเลยนะครับที่เบ็ดน้อยโชคดีเขาหมอบนะครับยังไงครับจุดนี้หมอบไปแล้ว1คือเราพยายามทำอะไรที่มันทำเหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะมีของก็เหมือนกันหรือไม่มีของก็ทำเหมือนกันครับโดนคอครับเทิร์นเป็นควีนครับโอเคตรงนี้เรามีคิงควีนที่ไม่ทรีเบทไหมก็มีบ้างนะครับแต่คิงควีนบางครั้งเราก็ทรีเบทนะครับพีฟอปอันนี้ผมหมายถึงพีฟอปนะครับหรือก่อนเปิด3ใบเขาเช็คต่ออีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับตรงนี้เราไม่มีอะไรแล้วไม่ได้ improve อะไรเลยควีนเป็นไพ่ที่ไม่ improve เลยนะครับตอนนี้เราเรียกว่า air bluff เราเช็คนะครับ river เป็น9ครับตอนนี้ใครถือ10แจ็คติดนะแต่10แจ็คไม่คอฟลอปแน่นอนนะครับ
10แจ็คไม่คอฟลอปแน่นอนเขาอาจจะคอฟลอปด้วยคู่เล็กนะครับหรือเผื่ออาจจะเป็น A high เหมือนกันมีโอกาสช็อปได้ครับจุดนี้คือถ้าเขาเป็น A ลองคิดภาพว่าเขามี A7 A8 ช็อป A5 ช็อปคือแบ่งนะครับคือถ้าเป็น A เล็กอะแบ่งตอนนี้เราแบ่งอยู่นะครับมาดูกันแต่เขาดูค่อนข้างกลัวนะครับแบบเช็คแต่ถ้าเป็น King Queen ก็เล่นดีครับจุดนี้ถ้าเราจะกินพอร์ตนี้ครับเราเบสได้เราจะทำให้ A high อาจจะหมอบได้เผื่ออาจจะแบบเราทำให้ A jack หมอบนะครับหรืออาจจะทำให้คู่เล็กหมอบเพราะว่าควีนตก9ตกเนี่ยเราแวร์ยูด้วยควีนบางครั้งนะนี่ครับเลือกที่จะโอเวอร์เบสครับโชว์วีคเราโอเวอร์เบสยัดเลยครับแล้วก็เทคพอร์ตครับอยากให้เพื่อนๆดูแฮนด์นี้กันครับผมอยู่ที่บัตเทิลนะครับถือ King Jack of Suit นะครับแล้วก็หมอบกันหมดนะครับจนถึงผมครับโดยมีเบนฮีทอยู่ข้างซ้ายมือและเป็นวีเอร่านะครับอยู่บิ๊กไลน์ผมโอเพนเวส12,000ครับเขามี11บิ๊กไลน์12บิ๊กไลน์นะครับคือจุดนี้ถ้าเขามี A อะซัมติงอะเขาพุ่งแล้วยกเป็นคู่ Aคู่ A อาจจะแบบแค่คอมาเล่นแล้วให้ผมรับจนแตกเองก็ได้หรือว่าถ้าสมมติมี A1 AX เขาน่าจะเอาอินใส่ผมแล้วฟลอปเปิดมาเป็น A King 9นะครับจุดเนี้ยยังไงผมคิดว่าผมเหนือกว่าเพราะอย่าลืมว่าถ้าเขามี A อ่ะเหลือต่ำกว่า10บิ๊กไลน์เขาเอาอินเลยถูกไหมครับแปลว่าตอนนี้ถ้าเขาไม่มี A King ผมมาใหญ่แล้วผมเช็คไปทีนึงครับเพราะว่าบอร์ดค่อนข้างเวทถ้าเขาเอาอินฟลอปมาก็เหนื่อยอยู่ผมก็เช็คครับแล้วดูที่เทิร์นว่าเขาจะเล่นยังไงเทิร์นเป็น3นะครับหมายความว่าเขาไพ่ที่เขาจะชนะผมคือ King 3 King 9ถ้า King 9 ซูทน่าจะอินเหมือนกันหมายความว่า King 9เขาที่มีก็ออฟซูทแล้วผมก็มี King บล็อกไป1ตัวนะครับบล็อก King 3 King 9อีกคอมโบหนึ่งที่เขาชนะผมคือ93แต่เขาไม่น่าจะเอา93มาเล่นป่ะถูกไหมก็เช็คครับตอนนี้ผมกู๊ดละริเวอร์ควีนนะครับโอเคตอนนี้เป็น10แจ็คที่ติดนอกนั้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เขาเช็คครับผมคิดแล้วว่าผมกู๊ดผมอยากได้แวร์ยูจากควีนนะครับก็คือเลือกเบนซ์แหละมาดูไซส์เบสตรงนี้กันคือเราอ่านแล้วแหละว่าเขาไม่น่าจะมีทูแพร์แปลกๆอย่าง93หรืออะไรอย่างงี้คือถ้าเขาจะมีได้จะมีควีน9ที่แบบชนะเรานะครับแต่เขามีหลายควีนที่ต้องฮีโร่คอตรงนี้นะเพราะเราเช็คฟอปเช็คเทิร์นเราเล่นเหมือนบลัฟที่ริเวอร์นะครับเบสใหญ่เลยคือแล้วเหลือชิปให้เขาหน่อยนึงคือตรงนี้ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเขาน่าจะไม่มี A แล้วไม่มีทูแพร์แปลกๆเพราะฉะนั้นแต่เขามีโอกาสติดควีนนะครับเพราะถ้าเขาติดควีนเนี่ยเขาอาจจะฮีโร่คอเราได้หรือเผื่อมี9อาจจะแบบฮีโร่คอเราแปลกๆด้วยก็ได้ซ้ำนะครับเพราะเขาคงไม่คิดว่าเราจะแวร์ยูด้วยควีนแต่เราแวร์ยูด้วยคิงไงนี่ครับเวลาเขามีแคปในเรนน่ะคือไม่มี A เราจะรู้เลยอ่ะแฮนด์ต่อมาเลยครับกินไปสักครู่นะครับเวียร่าก็ยังอยู่กับเรานะครับตอนนี้ผมอยู่ middle position นะครับ open race ด้วย king 10 off ที่ middle โดนนี่ครับโดนคอใส่ตำแหน่ง button นะครับปุ่มคอเราคือ king 10 off เราเปิดโดน free bet เรา fold นะครับจุดนี้แต่ไม่มีใคร free bet เรานะครับเราก็เลยขอเข้าไปเล่นนะครับฟลอปเปิดมาเป็น6 7แจ็คนะครับแต่มีดอกจิกมีคิงดอกจิกไงคือจริงๆแค่นี้เราก็นับตัวนะเพราะมันเป็นเอาที่เราสามารถ runner ไปได้นะครับเราเช็คครับมันไม่ใช่บอร์ดเราเช็คนี่ครับมาดูที่บัตเทิลนะครับเช็คครับเช็คเทิร์นเป็น9นะครับตรงนี้เรามีอะไรละเรามี8เป็นสเตทเรามีควีนเป็นสเตทนี่ครับเรามีเอาขึ้นมาทันทีนะครับพอ9ตกมานี่คือตัวเชื่อมชั้นดีของเราเลยชอบ9มากๆนะครับสำหรับเทิร์นของชอบเลยครับ9ยิ่งเป็น9หัวใจยิ่งดีเลยเพราะว่าจริงๆถ้าเป็น9ดอกจิกนี่มันอาจจะเป็นแบบมีคนคอมพิวต์ฟลัชไปแล้วนะตรงนี้เป็น9หัวใจนะครับทำให้ยังเป็นบอร์ดเวทอยู่นะครับผมเบสต่ออีกทีนึงครับครึ่งพอร์ตนะครับ
ในเรนของเราจะเช็คบอร์ดด้วยแบบคู่ A คู่คิงบางครั้งอะไรเงี้ยเช็คด้วย A คิงเช็คคู่9อะไรเงี้ยครับคือแล้ว9ตกเราเบสเขาคงงงอ่ะเอ้ย9ตกเราเบสด้วยอะไรนะคุณมีแจ็ค9หรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยนี่ครับ9ตกเบสนะผมว่าเขาไม่เชื่อเพราะว่า9มันไม่ได้พัฒนาอะไรยกเว้นคู่9ที่เราติดเซตไงเขาคอนะครับเขาไม่เชื่อคอเรามาแล้ววิเวอร์เป็นควีนนะครับทำให้ผมติดตอนนี้กันพงษ์ติดนัดนะครับเขาเรียกว่านัดแล้วมันเป็นควีนไดมอนด์ด้วยนะหมายความว่าไม่มีใครติดฝัดคิง10ผมเป็นนัดหรือไพ่ที่ใหญ่ที่สุดที่จะเป็นไปได้ในบอร์ดนี้นะครับนี่คิง10เรากลายเป็นพลังแล้วครับตรงกลางมี 65,000ไพ่เราพลังจัดเลยตอนนี้เราเช็คหลอกไปทีนึงนะครับแบบยอมแพ้แบบเอคิงยอมแพ้เช็คโชว์ดาวเช็คหลอกไป1ทียอมแพ้เพราะ9ติดแล้วเล่นเหมือนแบบไอ้นี่ไงแปลกๆเขาคงงงแล้วคงคิดว่าผมยอมแพ้โอเคหมายความว่าถ้าเขาดออยู่อ่ะบอร์ดมันเป็นดอไม่ติดด้วยผมปล่อยให้เขาบลัฟหมายความว่าถ้าเขาเป็นแบบเป็นหัวใจหรือเป็นดอกจิกที่ดอฝัดอยู่แล้วคอเทิร์นมาได้เขาต้องบลัฟนะครับลองคิดดูถ้าคุณมีหัวใจ2ใบแล้วมันไม่ติดอ่ะทำไงต้องบลัฟแฮนด์นี้ต้องบลัฟผมเลยเช็คให้เขาบลัฟนะครับคือถ้าเป็นบอร์ดอื่นนะอาจจะเบสบางครั้งใช่ป่ะแต่เป็นบอร์ดนี้เราเลยเช็คให้เขาบลัฟดีกว่าเราก็เช็คให้เขาบลัฟครับนี่ครับดูตรงนี้กันเลยดีกว่าแต่จุดเนี้ยการที่บอร์ดเวทแล้วเราเช็คอะผมชอบตรงนี้มากเลยนี่ครับเช็คปุ๊บเขายัดจริงนะครับ 45,000 ใน 65,000 ครับนี่เข้าแผนต้องบอกว่าจุดนี้คือเข้าแผนเราคืองี้เลยแล้วข้อดีคือตรงนี้คือเขามีบลัฟด้วยนะแล้วเขาก็มี value แบบพวกเซตด้วยนะครับตรงนี้นี่เลยหรืออาจจะมีแบบควีนแจ็คที่เช็คฟลอปมีควีน9ซูทมีหลายแฮนด์นะครับคือแฮนด์นี้แน่นอนว่าเราออลอินอยู่แล้วนะครับแต่เราฮอลลีวูดเราแกล้งทำเป็นคิดนานให้ดูแบบเราจะออลอินดีไหมหรือเราจะเป็นบลัฟดีอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าผมจะออลอินอะไรได้บ้างผมอินด้วยเซตผมออลอินด้วยสเตทแล้วผมออลอินด้วยบลัฟเหมือนกันนะผมมีดอกจิก2ใบที่ออลอินนะแล้วก็มีหัวใจ2ใบที่ออลอินเหมือนกันคือเหมือนกับว่าผมรอไม่ติดอ่ะผมเช็คยอมแพ้แต่พอเขาเบสมาผมเปลี่ยนเป็นแพนเป็นบลัฟเลยนะครับคือผมจะบลัฟด้วยคิงหัวใจ1ใบสมมุติผมเป็นบลัฟแบบ A คิงหัวใจแต่ว่าผมมีคิงหัวใจไงผมไม่ไปเซนคิง10หรืออาจจะเป็นแบบ10หัวใจกับตัวอื่นที่บลัฟเข้ามานะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันเปลี่ยนแฮนด์เป็นบลัฟเลยก็คิดนานครับถ้าคิดนานแบบนี้แปลว่าเขามีของแหละเขาไม่ได้ snap fold แปลว่าเขาไม่ได้ดรอนะครับแปลว่าเขามีของแหละก็ภาวนาให้เขาคอนะครับคือตอนเนี้ยจำได้ว่าผมนั่งเก่งอ่ะจะร้องไห้เพราะว่าตาแห้งนะครับน้ำตาไหลตลอดเวลานะครับแล้วเขาพยายามมองหน้าผมไปผมทำเหมือนจะร้องไห้เพราะว่าแบบตาแห้งมากนะครับที่เกาหลีตอนนั้นน่ะน้ำตาไหลตลอดเวลาจริงๆเขาอาจจะปกติอาจจะหมอบใช่ป่ะแต่เห็นเหมือนแบบตาแห้งแล้วร้องไห้ครับเขาก็เลยแบบเฮ้ยร้องไห้ว่ะสงสัยกดดันมากร้องไห้น้ำตาไหลจริงๆนะตอนนั้นพูดเหมือนเล่นๆนะครับแต่ว่าตาแห้งครับที่อากาศแห้งน้ำตาไหลเลยแล้วก็แสงแรงด้วยนะครับคือเมื่อก่อนไม่เข้าใจว่านักโป๊กเกอร์ทำไมใส่แว่นดำตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับเพราะว่าตาแห้งเราแสงมันแรงมากนี่ครับคิดกันนานมากแล้วเขาก็คอครับผมโชว์นัดครับเขาโชว์เอควีนครับนี่เล่นดีจัดนะครับแฮนด์นี้กินเต็มไปเลยครับเต็มข้อสำหรับแฮนด์นี้ก็กินเต็มครับภูมิใจมากดีฟแล้วนะครับจาก King 10เมื่อสักครู่แฮนด์นี้ถือ King 2 Suited นะครับที่ Big Blind จำเอาไว้นะเพื่อนๆ Big Blind ถ้าไพ่ซูทคอนะครับอย่าหมอบนะคือแบบ King 2เนี่ยคือไพ่ดีนะคุณมีโอกาสติดฝัด King ได้นะครับหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มเล่นอาจจะแบบ King 2ไพ่กากจังใน Big Blind หมอบอันนี้แนะนำว่าถ้าเล่นทัวร์นาเมนต์ King Suit นี่คือแบบใหญ่มากนะครับใน Big Blind คือคิดสภาพเราเติม1เพื่อลุ้นพอร์ตทั้งหมดเลยครับแล้วเราลง Big Blind ไปแล้วด้วยทำให้ไพ่ซูทคิงซูท A ซูทควีนนี่คือใหญ่มากๆนะครับอย่าไปหมอบนะครับโอเคผมคอครับฟลอปเปิดมาเป็นคิง10แจ็คคือเราติดท็อปแพร์จริงแต่บอร์ดแบบโอ้โหน่าเกลียดมากคือบอร์ดคือพร้อมที่จะโดนพลิกได้ทุกเมื่อ
คือแบบดอกจิกมาเป็นฝัดได้ A มาเป็นสเตทควีนมาเป็นสเตท9มาเป็นสเตท8มาก็มีโอกาสเป็นสเตทอีกคือแบบทุกไพ่ที่พร้อมจะเป็นทูแพรพร้อมจะเป็นอะไรด้วยนะครับกลายเป็นว่าคิงเราไม่ค่อยดีนะจุดนี้เขาเบสครับแต่เราซื้อคิงมาติดละซื้อคิงมาติดแถมมีแบ็กดอร์ฝัดด้วยนะครับเราไม่ยอมอย่างแน่นอนบอลนี้เบสมาเราคอนะครับถ้าเราไม่คอตรงนี้แปลว่าเราคอไม่มากพอนะเทิร์นเป็น2นะครับกลายเป็นทูแพรผมมี2คิงนะไม่ใช่คิง2ใบนะครับ2คิง2คิงแบบ2คิง2คิงทูแพรนะครับนี่ครับ2คิงเรามี2คิงตรงนี้เราเช็คใส่อีกทีนึงนะครับเขาค่อนข้างคิดนานครับคือจุดนี้เขาอาจจะบลัฟต่อด้วยควีนเดียวแต่เขาเช็คครับริเวอร์เซฟนะครับริเวอร์เป็น7ค่อนข้างเซฟนะสเตทคือ89แต่ผมว่า89เขาไม่น่าจะเข้ามาตรงนี้คือมีบ้างนะครับแต่ต้องเป็น89ซูทเท่านั้นมี4คอมโบที่เราแพ้นะครับแล้วก็เป็น King Jack King 10ไม่น่าเช็คเทิร์นนะครับจุดนี้ผมเลยว่าผมกู๊ดนะก็แน่นอนว่าผมคิดแล้วว่ากู๊ดนะครับเลยนี่ครับยัดไปครับเผื่อเขาคอด้วย A King ไงเผื่อเขาคอด้วย King Queen เขาคออาจจะคอด้วย King 9ที่แบบเช็คเทิร์นเพราะว่า Control Pot คอหรือเปล่าตรงนี้คอหรือเปล่าครับคือเขามีหลายไพ่ที่คอเราได้นะแล้วเราก็มีบลัฟแบบเป็นดอกจิก2ใบที่ไม่ติดแล้วบลัฟที่บิวเวอร์นะครับการที่จะบลัฟเราก็ต้องเลือกบลัฟราคาใหญ่ถูกไหมพอเรามี value เราก็เลือก value ราคาใหญ่เช่นกันนี่ครับเปิดคิง2มากู๊ดครับ value เต็มๆนะนี่พอเวลาไพ่ติดก็เล่นง่ายนะครับคือไพ่ติดต้องกินให้เต็มไพ่ไม่ติดเสียให้น้อยนะครับโป๊กเกอร์หลังจากรีบายมาผมต้องบอกว่าโอเคค่อนข้างมีไพ่เล่นแต่ไพ่ไม่ได้ดีมากแต่มันตรงกลางพอเล่นได้อะคือเราไม่ได้มั่วเรนจ์นะแบบเปิดคิง10ออฟที่โลแจ็คเนี้ยมันพอเปิดได้อะไรเงี้ยครับพอฟลอปเปิดมาเราก็แบบพอเล่นต่อได้บางไพ่ที่เราเล่นได้เราก็เล่นได้บางเล่นไม่ได้เราก็บลัฟผ่านต้องบอกว่าเราค่อนข้างโอเคเลยในเบรกนี้ครับที่ดีโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อเรื่องต่อไปหลังจากกินมานะครับแฮนด์นี้ก็ A Queen มีสแต็กอยู่ 500,000 นะครับมาดูที่คัตออฟมีประมาณ 300,000 นะครับก็มีประมาณ50บิ๊กไลน์ครับเราถือ A Queen off จุดนี้เราจะ 3 bet ก็ได้คอก็ได้นะครับคือตรงนี้ A King มีคอบางครั้งด้วยนะแต่เราไม่ค่อยเล่นคอส่วนใหญ่ที่เป็น A King นะครับเหตุผลที่ A Queen เราเล่นคอนะจุดนี้นะผมคอต้องบอกก่อนที่เล่นคอเพราะว่าถ้าสมมติผม3 bet ไปอ่ะเขาสามารถ all in กลับด้วยคู่10คู่9แล้วก็คู่แจ็ค50บิ๊กไลน์ได้เราเหนื่อยไงเพราะว่าเราต้องไปลุ้นว่า50 big blind A queen off มันคอลำบากมันต้องไปฟลิปกับ A king ผมอยากเล่น A queen off นะครับใน battle ก็เลยแค่คอเฉยๆแล้วก็ big blind มีช็อตด้วยเผื่อ big blind all in กลับมาแล้วเขาหมอบเราคอได้นะครับเราก็เลยเลือกเล่นท่านี้โอเคกลับมาดูที่ flop นะครับเขาเช็คผม bet range นะ bet range หมายความว่าบอร์ดเนี้ยเราอาจจะมีคู่5เราอาจจะมีคู่8ที่คอเฉยๆหรือเราอาจจะมีแบบ flush draw เราอาจจะมี10 jack เราอาจจะมี10 queen แล้วมีหลายไพ่ที่คอจาก battleที่ไม่ได้ทรีเบสนะครับเราติดบอร์ดนี้ผมเบสเรนเลยครับตรงนี้เมื่อมันเข้าเรนเราเลยเบสเขาเช็คฟลอปนี้เพราะว่าเขาอาจจะมีคิง5 A high ได้นะครับจุดนี้โอเคเช็คคอเทิร์นเป็นคิงดอกจิกนะครับตรงนี้เข้าเรนเขาแล้วก็เราไม่มีแบ็กดอร์ฟลัชดอร์ด้วยเราเป็นแค่เพียบกัตช็อตนะครับเขาเช็คมานะครับตรงนี้คือเรา equity ไม่พอที่จะเบสนะครับถ้าเราเบสเราต้องเบสโอเวอร์เบสอะไรเงี้ยแต่ผมไม่อยากเล่นท่ายากผมแค่เช็คดีกว่าครับแล้วริเวอร์ควีนออฟฮาร์ทครับเป็นใครซื้อฟลัชติดนะครับแต่ซื้อฝัดผมว่าเขาน่าจะเช็คเลสผมฟลอปเรามาดูเขากันตรงนี้นะครับคือเขาเช็คคิงด้วยนะถ้าบอร์ดเวทขนาดนี้แล้วเขาเช็คคิงผมว่าเขาอาจจะไม่มีคิงแล้วมาดูกันเขาอาจจะมีควีนก็ได้ครับแบบควีนแจ็คหรือแบบควีน9หรืออะไรพวกนี้นะครับที่ขอฟลอปมาแล้วเบสบล็อกนะครับผมเลยคอครับเขาเปิด6-7ครับเป็นOpen End ที่ flop แล้วมีนี่ครับถ้าเราเบสเทิร์นไปโดนเขา all in ใส่ชัวร์นะครับเราดีครับเล่นเช็คเทิร์นเล่นง่ายครับเช็คคอริเวอร์แทนต่อมาเลยนะครับก็ผมมีสแต็กค่อนข้างเยอะนะครับเห็นชิปขาวนั่นคือชิป 25,000 นะครับก็โดนเปิดผม3 bet King 90นะครับคือต้องบอกว่าตอนนี้ผม aggressive ก็คือ3 bet
รัวๆนะครับอย่างสมมุติเราเป็น King 90เนี่ยเราทรีเบทแล้วโดนข้ออินใส่แล้วหมอบง่ายไงมันเป็นจุดที่เราแบบหมอบง่ายเราก็เลยคิดว่าโอเคแฮนด์นี้คือ3 bet 4มันชัดเจนแต่ว่าแฮนด์เมื่อกี้เป็น A Queen off ใช่ไหมมัน3 bet แล้วก้ำกึ่งจะคอหรือจะโฟมันเหนื่อยครับเราก็เลยเลือกที่จะคอบ้าง3 bet บ้างแล้วเดี๋ยวเราเลือกสปอตยากให้น้อยลงนะครับตรงนี้นี่ครับเราเลือก3 bet แล้วมาดูจุดนี้กันไฮแจ็คดูไฮแจ็คนะครับคือต้องบอกว่าผมเล่นกับคนเนี้ยผมไล่3 bet ไล่เล่นท่ายากกับเขาเยอะมากนะครับเขาคงหมั่นผมอะแบบนี่โดนเขา4 bet ใส่ผมนะทำชิปตกคือผมว่าเขาหมั่นจริงๆจุดนี้เขาน่าจะหมั่นผมนะครับคือปกติ King 9ซูดตรงนี้ต้องหมอบนะครับแต่ด้วยความที่ผมคิดว่าเขาหมั่นผมแน่เขาบลัฟผมแน่ผมก็เลยขอเขาไปเล่นกะอยากกินเต็มนะครับคือจริงๆตรงนี้ต้องบอกว่าต้องหมอบนะคือคอ King 10ซูดแต่หมอบ King 9 King 10ก็คอเหนื่อยเหมือนกันนะครับโอเคไม่เป็นไรครับตรงนี้บอร์ดเรามิสทุกอย่างครับที่เกิดขึ้นมาได้บนโลกนี้แต่เขา4 bet อะไรบ้างลองไปคิดดูเขา4 bet A5 เขา4 bet A King เราบล็อก King หมายความว่าเขามี A5 เยอะแล้วนอกก็จะเป็นแบบคู่10คู่แจ็คคู่ควีนคู่ King คู่ A นะครับที่เขา4 bet นะแล้วก็อาจจะมีไพ่บลัฟอย่างแบบ A4 A5 อะไรพวกนี้นะครับ A King เขาเช็คบอร์ดนี้เขามีคู่ A ได้นะต้องบอกให้การที่เขาเช็คบอร์ดนี้เขาอาจจะมีคู่ A ครับเพราะคู่ A เช็คแท็บแล้วก็เลสกลับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วชอบเช็คโดยที่มีคู่ A โพดำนะครับเป็นคู่ A ที่มี A โพดำใบหนึ่งหรืออาจจะมี A King เช็คแจมแต่เราบล็อก King ตัวหนึ่งครับตอนนี้คือเขามี A Queen ยากเหมือนกันนะเพราะ A Queen เขาแค่คอฟรีเบสเรานี่ครับผมยิงเบาๆครับเผื่อหลุดยิงเบาๆเผื่อหลุดครับเผื่อเทคพอร์ต 200,000 ยิงแค่ 40,000 ครับไหนๆเล่นมาแล้วคือต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นแบบมันไม่ใช่เป็น PL GTO นะครับเรา exploit นะคือตอนนี้มันนอกเหนือ GTO แล้วเพราะว่า King 9 GTO ไม่คอจุดนี้นะครับแล้วพอมันบีบให้เราเข้ามาเล่นนะจุดนี้เราก็ต้องนิดนึงครับนี่ครับเขาเลือกที่จะคอนะไม่เรสด้วยนะเราเริ่มหวั่นๆแล้วตรงนี้หรือว่าโดนและอ้าว9ตกเทิร์นนะครับคือผมเชื่อว่าผมขอดูชิปเขาเลยดูก่อนว่าถ้าสมมติโดนหมดจะเป็นยังไงแล้วเขาเช็คต่ออีกทีนึงนะคือตอนนี้ผมคิดว่าเขามีโอกาสเป็นคู่ A นะหรือว่าถ้าสมมติมิสเป็น A King มิสไปเลยก็มิสไปเลยนะครับแล้วถ้าเป็น A King โพดำก็คือติดนัดไปแล้วนี่ครับเขานั่งเช็คชิปนะครับแทนนี้ผมมีโชว์ดาวนี่ครับจริงๆผมควรเช็คนะแฮนด์นี้ต้องบอกว่าผมเล่นไม่ดีนะคือถ้าสมมติจะเล่นให้ถูกต้องควรเช็คแต่เบ็ดน้อยครับส่วนนี้ผมเบ็ดน้อยจริงๆผมควรเช็คไว้แล้วริเวอร์เขาเบ็ดผมคอทีนึงถ้าไม่ตก A ตก King คือตก A ตก King ตก A เราไม่คอตก King เราคอเพราะเราเป็น 2 pair ที่ผมเบ็ดตรงนี้ผมอยากจะบล็อกครับแล้วตอนนั้นที่คิดนะอยากจะบล็อกแล้วพอเขาเช็คริเวอร์เราเช็คโชว์ดาวแต่จริงๆแล้วผมเลือกที่จะเช็คก็ได้ครับแล้วก็ถ้าสมมุติริเวอร์ไม่ตก A มาผมเลือกคอทุกแคนอัปเดตนิดครับสแต็กลดลงไปหน่อยครับแต่ก็โอเคถือว่ายังดีอยู่ครับยังถือขั้นที่ดีตอนนี้192คนหมายความว่าเงินรางวัลอยู่ที่19 ล้านดอลลาร์นะครับมี 4.5 ก็ยังถือว่าสแต็กโอเคครับเฮลตี้อยู่ตรงกลางไม่ได้น้อยมากแล้วก็ไม่ได้เยอะมาก What'd you finish on? 451 1 bullet? 2 bullets? 2 bullet Ah, you got what you paid for. You paid for 500, you got yeah pay for nearly 500. Good luck tomorrow. วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนบ่ายโมงครับกับเมนอีเวนท์ที่1เป็น100 ล้านอ่ะแล้วเดี๋ยวผมมาไฟนอลให้ว่ากี่ล้านเจอกันพรุ่งนี้ครับโอเค
Main Event Day 2 นะครับเราก็เข้ามาได้ในชิป 450,000 และวันนี้ก็คนสมัคร 198 คนแล้วครับยังสมัครกันได้อยู่ผมคิดว่าน่าจะถึง 200 คนอย่างแน่นอนตอนนี้ซีดยังไม่ออกเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าเราจะได้นั่งกับใครผมว่ามีโอกาสถึง 150 ล้านนะเผื่อจะไปถึง 200 ล้านเลยก็ได้โอเคเรามากันต่อที่ Day 2 นะครับหลังจากเมื่อวานที่เราปรับเกมไปเยอะนะครับ Day 2 ก็มานั่ง GTO ใหม่โอเคครับคือต้องบอกว่าโต๊ะเนี่ยเขาโฟเบสกันเยอะมากครับ3เบส4เบสเล่นท่าแบบโอ้โหแอคชั่นเทเบิลอะครับคือโต๊ะที่มีแอคชั่นเยอะนั่นเองนี่ครับเรามาดูจุดนี้กันเขาน่าจะมีประมาณ 200,000 ครับ 200,000 หรือประมาณ20บิ๊กไลน์ครับ 10K หรือว่า 10,000 ครับจุดนี้ผมขอดูชิปเขาเลยครับแล้วก็เรามีประมาณ 400,000 กว่านะ 400,000 กว่า40บิ๊กไลน์ครับคือแต่ตรงเนี้ยเราเวลาเราเล่นเราต้องเล่นสแต็กเขาเราไม่ต้องเล่นสแต็กเรานี่ครับเป็นพอดีจุดพอดีคำครับ all in ครับเป็น all in bluff นะครับเป็นจุดที่แบบว่าเราบล็อก A ตัวหนึ่งแล้ว all in bluff นะ A ทุกตัวเรา all in bluff หมดนะครับแล้วโดนคอตอนแรกคิดว่างานเข้าแล้วอ้าวนำเฉยเรา A high นำครับนำนั่นไงนำแต่ว่า flop เขา open end flat door ครับแต่เรายังนำอยู่เรามีแพ้เรายังนำอยู่ครับเรานำอยู่วีเวอร์ติดฟัดโอ้โหคือที่เทิร์นเรามีมัน 70% น่ะเสียดายจัดไม่นั้นนะเราก็ดับเบิลอัพครับมี 600,000 นะทั้งนั้นนะเสียดายต่อมาเลยครับติดกันไม่นาน A4 Off Suit นะครับคือต้องบอกว่าเล่น GTO อ่ะบางทีเราอาจจะเหมือนเล่นแฮนด์แปลกๆครับอย่าง A2 Suit เมื่อกี้เราต้อง all in ก็คือรัน GTO รันซิมก็คือ all in ชัวร์นะครับแล้วเวลาเราเล่นกับคนที่เล่นเก่งกว่าเราในโต๊ะอย่างไททันนะครับคือเราไม่อยากจะเข้าไปเล่นบอร์ดในตำแหน่งที่เสียเปรียบเราเลือกเล่น GTO ดีกว่ายกเว้นที่เราจะเล่นกับผู้เล่นที่เราเก่งกว่าครับเราเลือกเล่นบอร์ดดีกว่าเพราะว่าเราอาจจะมีโอกาสที่เข้าใจบอร์ดมากกว่าแล้วก็ไป value เขาในบอร์ดได้ดีกว่าโอเคกลับมาดูที่แฮนด์นี้ครับผมเปิด A4 บอร์ด974เป็นบอร์ด Big Buy ครับทำให้ผมต้องเช็คนะครับ Big Buy เช็คอีกทีนึงนะครับตรงนี้เรามี A4 เรามีโชว์ดาวครับเรามี4บอร์ดเป็น4 7 9แจ็คนะครับนี่ครับตรงนี้ผมเช็คโชว์ดาวครับเรามีโชว์ดาวเราไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับวิวเวอร์เป็น10นะครับคือ8วันการ์ดสเตทนะครับแล้วผมเช็คมาเรื่อยๆนะครับแล้วบอร์ดนี้ Big Buy represent ชัวร์แน่นอนคือใครเป็น Big Buy แล้วบอร์ดตกมาอย่างนี้คือ represent แน่นอนนะครับติดทุกอย่างที่ Big Buy ถือเช็คมาอย่างนี้นะครับ Big Buy represent เลยครับBig Buy represent เลยคือตอนนี้มีคำว่าเชื่อกับไม่เชื่อคือเชื่อว่าเขามี8หรือเปล่าเพราะว่าเบสใหญ่ขนาดนี้คือ8หรือ2 แพรการที่เบสใหญ่ขนาดนี้จะมา represent ว่ามีแพรเดียวมันไม่ใช่นะครับก็คือผมเว็บว่าเขาเว็บว่ามี8หรือเปล่านี่ครับผมพอเขามักเลยนะครับแปลว่าเขาไม่มี8นะครับคือถ้าเขาเบสน้อยกว่านี้อาจจะเป็นคู่เดียวได้แล้วเราอาจจะต้องหมอบให้คู่เดียวนะครับแล้วก็ชิปทรงๆนะครับเราก็ลงมาเหลือ 250,000 ครับจากวันแรกเรามีเยอะมากตอนนี้ก็เข้าทางไม่ดีครับเรามีอยู่20บิ๊กไลน์ด้วยคู่แจ็คครับนี่ครับเจอริชาร์ดยองครับโอเพนเรสนะครับเรามีคู่แจ็คเล่นได้ทุกท่าครับตรงนี้เล่นได้ทุกท่าเลยจริงๆ3เบสได้ all in ได้แต่คู่แจ็คเราสตรองมากครับตรงนี้คู่แจ็คเราสตรองมากผมนั่งคิดครับผมเลือกที่จะนี่ครับผสมชิปแล้ว3เบสครับแล้วเรามีโพซิชันไงคือถ้าสมมติเราเอาโพซิชันเรา all in เลยจบแต่ว่าตอนนี้เรามีโพซิชันคือบอร์ดตก A ตกอะไรมาเราเล่นได้นะครับเราก็3เบสครับถ้าเขา all in มาเราแน่นอนว่าเราคอนะครับโอเคเขาแค่คอเฉยๆครับบอร์ดเป็น49 Queen นะครับผมมีคู่แจ็คเขาเช็คครับแต่เรามีโพซิชันครับนี่คือเราเล่นคู่แจ็คเราไม่จำเป็นต้อง all in เสมอไปเรา3เบสได้เพื่อบาลานซ์กับ3เบสบัฟพวก A suit something นะครับถ้าไม่นั้นเรา3เบส A suit แล้วเรา all in แต่ไพ่ใหญ่หมายความว่าคนอื่นเขาจะรู้ไงว่าเราแบบตานี้เราถือบลัฟ3เบสบลัฟเราก็บาลานซ์นะครับโอเคฟลอปเช็คครับเทิร์นผมเป็น open end ครับแน่นอน10ตกตัวนี้เข้าเราเลยแต่เขามีคู่9คู่10เหมือนกันนะแต่เราหมอบไม่ได้ครับจุดนี้เขาเบส42,000ใน160,000นะครับตรงนี้เราไม่มีหมอบอยู่แล้วนะครับกับคู่แจ็คของเรา
คือเราทรีเบตแล้วเช็คฟอปแล้วไพ่ที่เราเช็คมาตรงนี้เป็นคู่แจ็คนี่เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับที่เช็คแล้ว10ที่เทิร์นดีกว่า A King ที่เราเล่นแบบนี้อ้าว River Queen นะครับคือวัดเลยว่าริชาร์ดยังจะมี Full House หรือเปล่าเช็คครับเขาโชว์เป็นโชว์เป็นไม่โชว์นะครับ คือโชว์เป็นไม่โชว์แล้วก็มักนะครับต่อมานะครับมีชิปประมาณ 400,000 ครับเรามี30กว่าบิ๊กไลน์นะครับถือ King 9 Suited ครับที่ตำแหน่ง High Jack หรือว่าถัดจากปุ่มมานิดหนึ่งนี่ครับโดนเปิด Raise ที่ Middle Position King 9 โพดำนะครับเรานี่ครับเล่นท่าเดิม3 bet ครับต้องบอกว่าเวลา High Stake เล่นอ่ะเขาจะเลือก3 bet กันเยอะนะครับคือเหมือนกับเราบาลานซ์อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่ามีคู่แจ็คเรา3 bet มี bluff เราก็ต้อง3 bet เหมือนกันคือถ้ามีคู่แจ็คเรา push all in ไปใช่ไหมครับภาพที่เกิดขึ้นมาคือเรา3 bet แบบเนี้ยกลายเป็นว่าคุณมี bluff เยอะทันทีเราต้องบาลานซ์กันนะครับผมเลยเลือกที่จะ3 bet ตรงนี้นี่ครับใน High Stake ใน Triton นี่เขาจะมี4 bet กันแบบนี้เยอะมากครับเขา4 bet ใส่ทีนึงครับคือผมต้องบอกว่าใน image ในโต๊ะผม3 bet เยอะเหมือนกันคือทุกคน3 bet เยอะทุกคน4 bet เยอะอะปกติแล้วเราไม่ค่อยเห็น4 bet กันในโต๊ะปกติเยอะใช่ไหมครับอย่างเนี้ยผมวนแบบ 2-3 รอบเจอ4 bet แบบ2 ครั้งอะไรเงี้ยรอบนึงต้องมีเจอ4 bet รอบนึงอะ4 bet ครั้งหนึ่งผมงงเหมือนกันว่าโหโต๊ะนี้4 bet action table มากอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับโอเคเจอ4 bet ใส่แบบมินอะแต่ผมบล็อก king ไงประเด็นคือเอ้ยคุณมี A king คู่ king เหรอหรือคู่ A คือถ้ามีได้คือคู่ A อะบอกแค่นี้นี่ครับด้วยความที่จริงๆเราต้องยอมนะจุดนี้ผมเล่นไม่ดีเลยเราน่าจะต้องยอมจุดนี้ครับเราคอ king 10 ดีกว่าโอเคแต่ตอนนี้เราคอมาแล้วครับแล้วฟลอปติด9ครับเป็นท็อปแพร์คิกเกอร์ king ครับเขาน่าจะไม่มี A9 4 bet อะคือเขาอาจจะมีเหมือนเดิมครับ A king คู่ A คู่ queen หรือจะเป็น A5 suit A4 suit ที่4 bet มาตรงนี้ครับคือด้วยความที่4 bet กว้างไงเราก็เติมช่องพวกนี้ให้เต็มหมายถึงช่องใน GTO chart นะครับว่าถ้าเขา4 bet กันดุขนาดนี้เขาต้องมี A4 A5 บวกเข้ามาด้วยอ่ะแล้วเวลาโปรเขาเล่นเขาก็จะมี4 bet bluff ด้วยนะครับนี่ครับเช็คมาครับคือเล่นคู่ A ก็เช็คส่วนมากเวลา4 bet pot อ่ะเขาจะเช็คกันหมดนะครับคนที่4 bet อ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบอร์ดอะไรเขาคู่ A เขาพร้อมจะเช็ค raise คู่ A king เขาพร้อมจะเช็ค raise all in หรือแม้แต่ A5 เขาก็เช็คเหมือนกันเพราะว่ามีเช็คบ้างถ้าเรา bluff เราก็เช็คส่วนมากเขาจะบาลานซ์ด้วยการเช็คหมดนะครับตรงนี้เลยน่าสนใจครับคือไพ่ผมถ้านำคือนำไปเลยเพราะเจอ A5 แต่ถ้าตามก็คือตามไปเลยนะครับแล้วเทิร์นเป็น2 ดอกจิกครับ A4 A5 มีกัตช็อตนะตรงนี้ A4 A5 มีกัตช็อตครับถ้าเขามี A4 A5 จะเบสได้แล้วนะเป็น A4 ฝัดดอ A5 ฝัดดอมีส่วนครับมีส่วนเบสได้ครับคออินได้ด้วยสำหรับเขานะจุดนี้ละเราเช็คฟลอปเราอาจจะมีเรา3 bet แล้วคอเราอาจจะมีแบบคู่10คู่แจ็คคู่ควีนก็ได้หรือแบบ A king ก็ได้ A king อาจจะ all in ดีกว่าแต่แบบ A king ซูทหรือบางครั้งอาจจะมีแบบคู่ A บางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องกลัวเราเหมือนกันเขาเช็คนะครับตรงนี้เราเลือกที่จะเช็คได้เบสได้ครับผมเช็คครับเราจะคอนโทรลพอร์ตแล้วจะคอวิเวอร์แต่วิเวอร์ตกมันตัวที่น่าเกลียดที่สุดเลยคือผมคอทุกแฮนด์ถ้ามันไม่ตก A นะครับคือเสียดายมากตก A แล้วมันเหนื่อยมากอะเพราะว่าเขามี A king ในมือคู่ A มีหลายแฮนด์นะครับคือตก A มา A5 เขาก็ติดไงเขาเป็น100,000อ่ะคือ100,000เป็นราคาแบบ value มากๆอ่ะคือถ้าสมมติเรามีคู่ king ลองคิดภาพเล่นแบบนี้หรือเรามีคู่ king อาจจะเบสนะเราอาจจะมีบางแฮนด์ที่มีโชว์ดาวเล่นแบบนี้ครับแล้วโดนเขาเบส value คือตรงกลางมี300,000อ่ะเขาเบส100,000อ่ะ A ตกอ่ะเขาเล่นดีมากนะครับตรงนี้คือ A ตกคือตัวเปลี่ยนเลยตัวอื่นตกคือเราคอหมดบอกให้เพราะว่าเขาไม่มี A Jack ที่4 bet แบบนี้ถูกไหมครับเขาอาจจะไม่มี A Queen ที่4 bet แบบนี้เขาอาจจะแบบถ้ามีอาจจะเป็น A Queen Suit อาจจะยากหน่อยครับแล้ว A ตกคือเป็นตัวที่เรากลัวที่สุดว่ามันจะตกแล้วมันตกครับเพราะถ้าเป็น King ตกเรามี 2 แพงไงถูกไหมแพนนี้ถ้าเราคอนี่เราต้องฮีโร่แบบฮีโร่มากๆนะครับแล้วเขาเบสมา 33% พอร์ตด้วยมันน่าคอมากอ่ะคือราคาน่าคอมากทำให้ผมหมอบนะครับเพราะว่าราคามันน่าคอเกินไป
นี่ครับตัดมาที่แฮนด์ต่อมานะครับก็สแต็กเมื่อกี้เราเสียแพน4เบสไปประมาณแสนนิดๆครับเราเสียแค่สตรีทเดียวแล้วก็เช็คนะครับตอนนี้เราก็ลงมา300,000ครับคือสแต็กผมขึ้นลงนะก็นี่ครับเจอเบสคอร์จากอันเดอร์เดอะกันครับแล้วก็มิดเดิลคอร์ครับทุกคนมี700,000หมดเลยนะผมมี25บิ๊กไลน์โดยประมาณนะครับถือ780แน่นอนว่าเราต้องเล่นต่ออยู่แล้วกับแผนนี้ในบิ๊กไลน์ครับคือเป็นบัตทอนเป็นสมอลไบอาจจะต้องเล่นต่อด้วยซ้ำนะแผนนี้นี่ยิ่งอยู่ที่บิ๊กไลน์ก็ไม่มีหมอบครับแล้วยังไม่ใกล้อินเดียมันนี่เรายังไม่ต้องกลัวคอนเซิร์นอะไรมากมายนะครับตรงนี้เราก็เล่นได้เต็มที่ครับเช็คเรามีแพรหนึ่งครับแล้วก็มีแบ็กดอร์สเตทแล้วก็แบ็กดอร์ฟลัชนะครับเรามาดู UTG กันครับคือเรนอ่ะเข้าเรานะไม่ได้เข้าอะไร UTG เขาเปิดหรือไม่ก็ A King A Queen อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาเบสใส่เปี้ยงนี่ครับเราหมอบได้ 33% ครับเราหมอบไม่ได้ครับเราติดแพรหนึ่งแล้วมีแบ็กดอร์เสร็จแบ็กดอร์ฟัดรันเนอร์เป็น10เราก็ยังไปตัวร่วมพี่เป็น7นะครับรันเนอร์เป็น6เป็น9มาคือเรามีลุ้นหมดอะไดมอนด์มาเราก็ลุ้น7เราเป็นทูแพรเลย8เราเป็นทริปเลย6เราเป็นสเตทดอนะครับคือเรามีหลายตัวมากนะครับเราต้องคอต่อสำหรับ78ตัวนี้เทิร์นเป็นควีนครับเทิร์นตัวนี้ไม่ค่อยดีสำหรับเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ไปหน่อยคือมันเข้าเรนเขาได้นะครับแต่ถ้าเมื่อกี้ตกตัวต่ำมันเป็นของเรานะเป็น4อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นต่อเป็นสเตทได้เขาเช็คนะครับนี่ควีนตกแล้วเขาเช็คครับจุดนี้เลยทำให้เหมือนกับว่าเราจะกู๊ดนะครับริเวอร์10ตกครับเป็นวันการ์ดสเตทเป็น9เดียวสเตทนะครับเป็น9เดียวสเตทผมว่าเขาเบสฟอร์บเช็คเทิร์นมีโอกาสมีแจ็คครับหรือมีโอกาสไม่มีอะไรเลยนะครับเอคิงก็เป็นนัดตรงนี้นี่ครับเราเลือกที่จะเบสบล็อกครับเบสบล็อกเผื่อเขามีเอไฮเขาคอนะครับเขาคอครับผมเปิดด้วย8ครับเอไฮหรือเปล่าเอไฮหรือเปล่าโชว์ A แจ็คมานะครับเป็น A แจ็คนะครับที่เขาเช็คเพราะว่าจริงๆเราก็เบสบล็อกครับไม่อยากเช็คคอนะตรงนี้ไม่เบสบล็อกก็ต้องเช็คโฟลนะครับและแฮนด์ต่อมาถือคู่2ที่ตำแหน่ง small blind นะครับคือชิปก็วนกลับไป 200,000 ครับที่ตำแหน่ง small blind ก็หมอบมาถึงนี่ครับหมอบมาถึงบัตทอนนะครับคือปุ่มอ่ะส่วนมากเขาจะเปิดนะครับเขาจะเปิดประมาณแบบ50-60% เลยบางคนเล่นกว้างมากก็เปิด 65-70% นะครับนี่ครับเขาเลือกที่จะ open race นะครับเรามีคู่2ครับตรงนี้แน่นอนครับคู่2เรา all in ครับเราเพชเชอร์อยากให้เขาหมอบนะก็เขาคอด้วย A King แล้วก็ flip นะครับคอด้วยแบบ AX คือ flip เราก็ all in ยัดนะครับ 200,000 กว่าเพราะบัตทอนเปิดเยอะเวลาเขาเราอินใส่เขาจะหมอบเยอะพอสมควรนะครับในเรนที่เขา Open Race มานี่เขาถามครับเหมือนแบบลังเลอ่ะคือจุดนี้ผมรู้แล้วอาจจะเป็น A ไม่ใหญ่นะครับลังเลแล้วก็คอถ้าเป็นพักเป็นน่าจะ snap พอครับนี่เป็น A10 A ไม่ใหญ่จริงๆด้วยนะครับก็เป็นฟลิปครับ50-10 ตกมาครับควีนเหนื่อยเลยครับเหนื่อยเราต้องมี2เท่านั้นแล้วเบิ้ลนะครับกลายเป็นผมดอยเดทครับสำหรับเมนอีเวนต์ก็เสียดายครับคือเราฟลิปไม่ค่อยชนะเลยนะครับสำหรับการฟลิปของเราทุกครั้งเลยไม่น่าเชื่อแบบจังหวะ50-50เราไม่ชนะเลยอย่างเมื่อกี้ผมมีคิง9ที่ติด9ใช่ป่ะมันริเวอร์ A อ่ะให้ผมเล่นยากอ่ะเมื่อกี้ถ้าริเวอร์ตัวเล็กหรือริเวอร์แบบต่ำกว่า9ผมยังไงผมคออยู่แล้วผมก็คิดว่าเขามี A King ซูดเขาเลยทำท่านั้นได้เสียดายนี่นะครับโป๊กเกอร์เพื่อนๆใครที่รันแบดจะไม่ท้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้า